กาลครั้งหนึ่งนานมาละมีมนุษย์คู่แรกถือกำเนิดขึ้นบนโลกนั่นก็คืออดัมและอีฟนานไปหรือเปล่าเอาเป็นเร็วๆนี้ละกันเมื่อ8 ปีที่แล้วมีความรักของคนอีกคู่หนึ่งเกิดขึ้นบนโลกนั่นก็คืออีฟแอนไม่ใช่อดัมละแต่เป็นเบิร์ดแล้วเบิร์ดคือใครเรามารู้จักเบิร์ดกันก่อนดีกว่าเบิร์ดหรือชื่อจริงวริศแต่เพื่อนบางคนเรียกนกเรียกนกเรียกเหมียวไม่รู้ทำไมเหมือนกันส่วนอีฟชื่อจริงชื่ออีฟสั้นๆนี่แหละแต่พอโตมาเพื่อนๆเรียกอีว่าหรือคุณแม่เบิร์ดชอบกินอาหารญี่ปุ่นและซูชิเพราะซูชิเป็นอาหารที่มีศิลปะและจิตวิญญาณมุ่งมั่นแบบเซนส่วนอีฟชอบกินเห็ดเต้าหู้ถั่วลูกเดือยเพราะคุณครูสอนเสมอว่าร่างกายต้องการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออีฟทำงานเป็นเซลล์แอนด์มาร์เก็ตติ้งในบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งส่วนเบิร์ดทำงานอยู่ที่ร้านพิงค์เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วขายของกันตรงๆไปเลยมีอะไรก็โทรมาเบิร์ดเป็นคนขี้อายพูดน้อยจนถ้าทะเลาะกันเบิร์ดจะเงียบได้เป็นเดือนส่วนอีฟเป็นคนขี้ลืมมากจนถือว่าเป็นความสามารถพิเศษในการลืมทุกอย่างบนโลกจนบางทีก็ลืมว่าเพิ่งทะเลาะกับเบิร์ดไปเบิร์ดเป็นคนไฮเทคมากมือถือเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกส่วนอีฟดันโลเทคสุดๆมือถือมีไว้แค่โทรเข้าโทรออกเท่านั้นแต่ก็เปลี่ยนบ่อยพอกันเพราะว่านั่นแหละโหสถิติหายต่ำสุดปีหนึ่ง3 เครื่องและยังคงมุ่งมั่นที่จะทำลายสถิติต่อไปเบิร์ดชอบฟังเพลงอินดี้ส่วนอีฟชอบฟังเพลงสากลแม้ทั้งคู่จะต่างกันแค่ไหนก็แชร์เพลงด้วยกันได้เพราะทั้งคู่เป็นคนง่ายๆสบายๆชิลๆก่อนที่จะหลับกันไปซะก่อนมาดูกันดีกว่าว่าอะไรที่ทำให้ทุกคนมาอยู่ที่นี่ในงานวันนี้จุดเริ่มต้นเมื่อ8 ปีที่แล้วมาถึงตอนไคลแม็กซ์ในทริปยุโรปที่ผ่านมาณเมืองฮาวสตัดและถึงแม้ระหว่างทางอีฟจะลืมกล้องถ่ายรูปไว้บนรถไฟลืมอีกแล้วแต่เบิร์ดก็คิดว่าก็แค่กล้องอันที่18หายไปเท่านั้นเองแค่รูปคงไม่เป็นไรทุกอย่างจะอยู่ในความทรงจำเขาจึงขออีฟแต่งงานที่นั่นในวันนั้นไม่ได้เป็นภาพแบบในหนังอย่างนั้นหรอกเรื่องจริงก็คือแต่งงานกันนะครับพูดจริงหรือพูดเล่นนี่กำลังอำกันใช่ไหมแล้วนี่แหวนจริงหรือแหวนปลอมจะแต่งปีนี้เลยเหรอแล้วป๊ามารู้หรือยังพร้อมแล้วเหรอชัวร์ปะเนี่ยและในที่สุดแหวนก็มาอยู่ในนิ้วนางข้างซ้ายของอีฟจนได้และนี่ก็คือเรื่องราวของ Eva and her lovebird ขอแสดงความยินดีกับทั้ง2 คนด้วยครับ